ตำนานปีศาจจิ้งจอก9 หางมีที่มาจากหลายประเทศทั้งจากอินเดียจีนและญี่ปุ่นซึ่งมีนัยยะว่าอาจเป็นปีศาจตนเดียวกันชื่อว่าทามาโมะโนมาเอะซึ่งเป็นจิ้งจอก9 หางที่ทำเรื่องชั่วร้ายมากมายปีศาจจิ้งจอก9 หางถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกนี้เมื่อ 3,500 ปีก่อนในประเทศจีนและก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันมีชีวิตวัยเด็กอย่างไรแต่ดูเหมือนว่ามันจะได้รับพลังเหนือธรรมชาติจนกลายมาเป็นหมาจิ้งจอกที่ทรงพลังหลังจากนั้นหลายร้อยปีต่อมามันก็กลายมาเป็นจิ้งจอกที่มีหน้าสีขาวขนสีทองและมีหาง9 หางตามความเชื่อนั้นปีศาจจิ้งจอก9 หางเกิดจากสุนัขจิ้งจอกที่อยากเป็นมนุษย์จึงบำเพ็ญเพียรเพื่อให้มีวิชาอาคมและเมื่อบำเพ็ญเพียรครบ100 ปีจะมีหางเพิ่มขึ้นมาอีก1 หางและเมื่อบำเพ็ญเพียรจนครบ9 หางจะมีวิชาอาคมที่แกร่งกล้าและสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้เชื่อกันว่าถ้าหากปีศาจจิ้งจอกยิ่งมีจำนวนหางมากเท่าไหร่ก็จะทรงพลังอำนาจมากเท่านั้นตามตำนานจีนเล่าว่าพระเจ้าโจวหวางแห่งราชวงศ์ซางได้ไปสักการะเจ้าแม่หนีวาในวิหารของเจ้าแม่ซึ่งในวิหารมีรูปเคารพของเจ้าแม่หนีวาอยู่และจะมีผ้าแพรบางๆกั้นใบหน้าเอาไว้บังเอิญว่าในตอนนั้นมีลมพัดผ่านมาแรงทำให้ผ้าแพรเปิดออกโจ้หวางได้เห็นใบหน้ารูปเคารพของเจ้าแม่หนีวาซึ่งงดงามยิ่งนักจึงหลุดปากออกมาว่าเจ้าแม่งดงามถึงเพียงนี้หากได้มาเป็นมเหสีน่าจะดีเมื่อเจ้าแม่หนีวาที่อยู่บนสวงสวรรค์ได้ยินดังนั้นจึงทรงกริ้วมากและได้เรียกปีศาจจิ้งจอก9 หางปีศาจพินและปีศาจไก่มาเข้าพบและสั่งให้ปีศาจทั้ง3ไปจัดการโจ้หวางให้เกิดความลุ่มหลงให้บ้านเมืองล่มสลายเพื่อเป็นการลงโทษแต่ก็ย้ำว่าอย่าให้ราษฎรต้องเป็นอันตรายหรือได้รับความเดือดร้อนเป็นอันขาดปีศาจทั้ง3ก็รับคำและแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ซึ่งในขณะนั้นเองก็มีหญิงงามนางหนึ่งชื่อว่าตาจีเป็นหญิงสาวที่มีรูปโฉมงดงามมากๆและเป็นลูกสาวของเจ้าเมืองเล็กๆซึ่งจะต้องถูกส่งตัวไปเป็นสนมของโจ้หวางและระหว่างที่นางตาจีถูกส่งตัวเข้าวังนั้นจิ้งจอก9 หางได้แอบติดตามมาและลอบฆ่าสวมรอยเป็นตาจีเพื่อการลักลอบเข้าวังเมื่อโจ้หวางได้พบกับตาจีก็รู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมากเนื่องจากรูปโฉมงดงามราวกับเจ้าแม่หนีวากิริยาวาจาไพเราะอ่อนหวานราวกับเทพธิดายากที่จะหาหญิงใดในแผ่นดินเสมอเหมือนจิ้งจอก9 หางจึงได้เริ่มทำการทำให้โจ้หวางลุ่มหลงซึ่งก็ทำได้อย่างง่ายดายเพราะนอกจากความงดงามของนางแล้วตัวนางยังสามารถร้องเพลงและเล่นดนตรีได้อีกทั้งร่ายรำได้งดงามทำให้โจ้หวางยิ่งลุ่มหลงนางจนถอนตัวไม่ขึ้นจนโจ้หวางไม่สนใจงานราชการบ้านเมืองเลยมัวแต่อยู่กับตาจีทั้งวันและนางได้ยุยงให้โจ้หวางทำแต่เรื่องชั่วร้ายฆ่าคนเหมือนผักเหมือนปลาอยู่เสมอมาในที่สุดตาจีหรือจิ้งจอก9 หางก็ได้ยุยงให้โจ้หวางสร้างหอสอยดาวขึ้นทำให้เกิดความทุกข์ยากและนำมาซึ่งความตายแก่ราษฎรผู้คนจำนวนมากมายมหาศาลต้องถูกเกณฑ์แรงงานมาสร้างหอสอยดาวนี้สร้างความเดือดร้อนไปทั่วจนเหล่าเทพสั่งให้เจียงเจ้อหยาผู้วิเศษซึ่งได้ฝึกวิชาบนภูเขาไปปราบปีศาจทั้ง3ปีศาจทั้ง3ถูกจับตัวไปให้เจ้าแม่หนีวาตัดสินโทษปีศาจจิ้งจอก9 หางเห็นว่าตนสามารถทำงานที่เจ้าแม่มอบหมายให้ทำไมถึงต้องถูกลงโทษอีกเจ้าแม่หนีวากล่าวว่าได้ใช้ให้ไปทำลายแต่เพียงโจ้หวังเท่านั้นมิได้สั่งให้ไปเข็นฆ่าผู้คนมากมายเช่นนี้การทำเกินคำสั่งจำต้องถูกลงโทษทั้งปีศาจพินและปีศาจไก่
จึงถูกลงโทษให้ตายตกไปตามกันส่วนจิ้งจอก9 หางนั้นได้หลบหนีการลงโทษไปได้และโจ้หวางนั้นเมื่อสูญเสียเมียรักไปจึงเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากจึงเผาหอสอยดาวนี้ทิ้งจนตัวเองต้องตายในกองเพลิงนั่นเองและเมื่อปีศาจจิ้งจอก9 หางสามารถหนีการถูกประหารชีวิตไปได้และ 1,046 ปีก่อนคริสต์ศักราชปีศาจจิ้งจอกได้หนีไปยังอาณาจักรมาการเดียในประเทศอินเดียมันได้ปลอมตัวเป็นท่านหญิงคาโยซึ่งมีหน้าตาที่งดงามมากและไปต้องตากษัตริย์กวมาชาพาดาเข้าจนกระทั่งกลายมาเป็นมเหสีในที่สุดมันใช้ความงามและเสน่ห์ของตัวเองครอบงำกษัตริย์จนทำให้กษัตริย์หลงเชื่อทำเรื่องเลวร้ายมากมายไม่ว่าจะเป็นการกินเนื้อเด็กสังหารนักบวชและสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนไปทั่วอาณาจักรอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นกษัตริย์ได้หันไปนับถือศาสนาพุทธทำให้มันเริ่มหมดความสำคัญเป็นเหตุให้ทามาโมะโนมาเอะหนีกลับไปเยือนที่ประเทศจีนอีกครั้งปีศาจจิ้งจอก9 หางหวนกลับมาแผ่นดินใหญ่อีกครั้งตรงกับสมัยราชวงศ์โจวช่วง779 ปีก่อนคริสต์ศักราชคราวนี้มันปลอมตัวโดยใช้ชื่อว่าบาวสิพร้อมกับได้เป็นสนมของจักรพรรดิโยก่อนที่จะใช้มารยาทำให้จักรพรรดิยอมปลดมเหสีองค์เดิมลงจากตำแหน่งและมันก็ได้ขึ้นเป็นมเหสีแทนอย่างไรก็ตามแม้มันจะปลอมตัวเป็นหญิงสาวงดงามแต่มันก็เป็นโฉมงามที่ไม่ค่อยยิ้มจักรพรรดิที่ลุ่มหลงมเหสีอย่างงงหัวไม่ขึ้นจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้รอยยิ้มปรากฏถึงขนาดที่กระทำการโหดเหี้ยมอย่างมากกับประชาชนแต่เมื่อทำเช่นนั้นบ่อยเข้าในที่สุดขุนนางที่มีใจรักคุณธรรมก็เริ่มไม่ทนกับการกระทำอันไร้ศีลธรรมของจักรพรรดิเหล่าขุนนางจึงลอบสังหารองค์จักรพรรดิเพื่อปลดปล่อยเหล่าประชาชนที่ถูกทารุณส่วนมเหสีผู้ชั่วร้ายก็ถูกจับกุมตัวแต่มันก็หนีรอดไปได้อีกครั้งพร้อมกับซ่อนตัวเงียบเป็นเวลาหลายปีไปจนถึงช่วง700 ปีก่อนคริสตกาลคราวนี้มันปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเป็นเด็กสาวอายุ16ใช้ชื่อว่าวากาโมและหลอกล่อผู้นำคณะทูตของประเทศญี่ปุ่นที่มาประจำการในประเทศจีนสมัยราชวงศ์ถังซึ่งกำลังเตรียมตัวจะกลับประเทศญี่ปุ่นมันขอขึ้นเรือกลับไปด้วยและเมื่อเดินทางมาถึงญี่ปุ่นมันก็ซ่อนตัวยาวนานอีกกว่า300 ปีในช่วงทศวรรษที่1090ปรากฏตัวอีกครั้งคราวนี้มันแต่งกายเป็นเด็กทารกที่ถูกทิ้งเอาไว้ข้างถนนจนมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเดินทางผ่านมาพบเข้าจึงได้ช่วยเหลือและนำมันไปเลี้ยงดูในฐานะของลูกสาวพร้อมกับตั้งชื่อให้ว่าทามาโมะโนมาเอะและได้เติบโตมาเป็นเด็กสาวที่สง่างามทำให้ต้องตาจักรพรรดิโทบะและให้เข้ามาเป็นเด็กสาวรับใช้ตั้งแต่อายุ7 ขวบแถมยังแสดงความสามารถอันโดดเด่นโดยเฉพาะเรื่องของบทกวีจึงไม่น่าแปลกใจที่มันจะกลายมาเป็นคนโปรดได้อย่างง่ายดายในขณะที่ทำงานในราชสำนักมันก็ทำตัวราวกับฟองน้ำดูดซับความรู้ไม่ว่าใครจะถามอะไรมันก็ตอบได้อย่างง่ายดายไม่ว่าเป็นเรื่องของดนตรีหรือประวัติศาสตร์ของคลาสสิกจากประเทศจีนนอกจากนี้การแต่งกายยังงดงามเสื้อผ้าสะอาดแถมยังมีกลิ่นตัวที่หอมหวานเมื่อโตเป็นสาวมันก็งดงามอย่างมากจนถึงขั้นได้รับขนานนามว่ามีใบหน้าที่สวยที่สุดในประเทศญี่ปุ่นถ้าหากใครเห็นก็หลงรักหลังจากอายุได้18 ปีช่วงฤดูร้อนทามาโมะโนมาเอะได้รับการบรรยายบทกวีพร้อมการบรรเลงดนตรีเพื่อเป็นเกียรติในระหว่างนั้นอยู่ๆก็มีพายุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นทำให้เทียนทั้งหมดในห้องดับลงตอนนั้นเองที่ทามาโมะโนมาเอะก็ประกาศว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือสัญญาณจากเบื้องบนให้มีชีวิตที่ดีทำให้ขุนนางทุกคนประทับใจในไหวพริบเป็นอย่างมากโดยเฉพาะองค์จักรพรรดิในที่สุดมันก็ได้ขึ้นเป็นพระมเหสี
มันใช้มารยาเพื่อจะบงการจักรพรรดิและไม่นานหลังจากที่มันเข้ารับตำแหน่งมเหสี องค์จักรพรรดิก็ล้มป่วยลงอย่างปริศนาไม่มีแพทย์คนใดสามารถระบุสาเหตุได้จึงต้องเชิญองค์เมียวจิที่มีชื่อเสียงนามว่าอาเบโนะยาสุนาริมาช่วยเหลือและได้ทำนายโชคชะตาขององค์จักรพรรดิหลังจากที่นักบวชขั้นสูงสุดภาวนาสวดมนต์ให้แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นนักบวชจึงใช้วิชาขั้นสูงสุดทำนายก็พบว่าในวังนี้มีปีศาจจิ้งจอก9 หางสีทองแฝงตัวอยู่ซึ่งน่าจะเป็นทามาโมะโนมาเอะนางเป็นพูดจิ้งจอกปลอมตัวมาและทำการสูบพลังวิญญาณทำให้อายุขัยขององค์จักรพรรดิน้อยลงเพื่อหวังปกครองประเทศแทนองค์จักรพรรดิลังเลที่จะเชื่อในคำทำนายองค์เมียวจิจึงขอให้จักรพรรดิร่วมพิธีต่ออายุและจะทำการทดสอบทามามุโนมาเอะด้วยเพื่อให้มั่นใจองค์จักรพรรดิจึงตกลงเพื่อความสบายใจขณะที่ยาสริได้เตรียมพิธีกรรมต่ออายุให้กับองค์จักรพรรดิทามามุโนมาเอะก็ยืนยันว่าจะไม่เข้าร่วมพิธีเพราะมันกลัวว่าจะถูกจับได้แต่เหล่าคนสนิทก็เกลี้ยกล่อมให้มันเข้าร่วมด้วยการบอกว่าจะทำให้ได้รับการชื่นชมจากเหล่าขุนนางมากมายซึ่งส่งผลดีต่อตำแหน่งมเหสีทามาโมะโนมาเอะจึงตกลงเข้าร่วมพิธีเมื่อวันทำพิธีมาถึงทามาโมะโนมาเอะแต่งตัวสวยงามกว่าปกติและวางตัวได้อย่างยอดเยี่ยมสมกับเป็นมเหสีแต่ในขณะที่ทำพิธีอยู่นั้นทามาโมะโนมาเอะก็ได้หายตัวไปในทันทีสร้างความตกใจให้แก่จักรพรรดิและเหล่าขุนนางที่เข้าร่วมพิธีเป็นอย่างมากพอความแตกแล้วทามาโมะโนมาเอะจึงได้คืนร่างเป็นจิ้งจอกสีทองตัวมหึมามี9 หางเหาะหลบหนีไปบนท้องฟ้าซึ่งกองกำลังทหารของจักรพรรดิโทบะก็ได้ไล่ตามไปติดๆแต่ก็ยังหาไม่พบหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปไม่นานนักก็เริ่มมีข่าวว่ามีผู้หญิงและเด็กมากมายหายตัวไปอย่างลึกลับในเมืองซูนาโนะจังหวัดชิโมสุเกะนักเวทหลวงลงความเห็นว่าทามาโมะโนมาเอะคือต้นเหตุของเหตุการณ์นี้พร้อมกับแนะนำว่าจะต้องกำจัดมันเพราะเป็นปีศาจที่ชั่วร้ายองค์จักรพรรดิได้เรียกรวมตัวเหล่านักรบที่เก่งกาจจากทั่วแผ่นดินญี่ปุ่นซึ่งมีคาซึซาโนะสุเกะและมิอุระโนะสุเกะเป็นผู้นำทัพจำนวน 80,000 คนไปตามหาทามาโมะโนมาเอะพวกเขาพบมันอย่างรวดเร็วและไล่ตามอย่างไม่ลดละแต่จิ้งจอก9 หางก็ใช้พลังเหนือธรรมชาติหลบหนีได้ทุกครั้งทำให้เหล่านักรบเริ่มหมดกำลังใจแต่2 ผู้นำทัพไม่ยอมแพ้ฝึกฝนตัวเองมากขึ้นศึกษากลยุทธ์มากขึ้นจนกระทั่งคืนหนึ่งมิอุระได้ฝันว่ามีเด็กสาวงดงามมาปรากฏตัวต่อหน้าและร้องไห้อ้อนวอนขอชีวิตเพราะวันพรุ่งนี้เธอจะต้องเสียชีวิตเพราะมิอุระแต่มิอุระนั้นใจแข็งและปฏิเสธไปเมื่อรุ่งเช้าเหล่าทหารก็ออกตามหาทามาโมะโนมาเอะที่บริเวณเขานาสุและเมื่อพบกับปีศาจจิ้งจอก9 หางมิอุระจึงยิงธนูเพื่อหวังจะฆ่าปีศาจจิ้งจอก9 หางลูกธนูนั้นปักเข้าที่4 ข้างของปีศาจจิ้งจอกระหว่างที่มันปีนต้นไม้หนีและเมื่อมันบาดเจ็บมิอุระก็ยิงธนูเข้าที่คอของมันทำให้มันตกลงมาบนพื้นดินร่างของมันกระแทกเข้ากับหินก้อนใหญ่และในจังหวะนั้นเองคาสึก็ได้เหวี่ยงดาบคู่กายลงไปปิดชีพของปีศาจจิ้งจอก9 หางได้สำเร็จแต่หลังจากนั้นก็ยังมีคนเชื่อว่าวิญญาณของปีศาจจิ้งจอก9 หางยังคงสิงสถิตในหินก้อนนี้หินนี้จะทำให้ผู้ที่ได้สัมผัสมันถึงแก่ความตายซึ่งคนญี่ปุ่นเรียกหินก้อนนี้ว่าหินเซ็กโซซิกิแปลไทยได้ว่าศิลาสังหารอยู่ในเทือกเขาภูเขาไฟในพื้นที่นาสุจังหวัดโทจิงิประเทศญี่ปุ่นก็จบไปแล้วนะคะตำนานของจิ้งจอก9 หางซึ่งส่วนใหญ่ก็มาในรูปแบบหญิงสาวแสนสวยและใช้มารยาหลอกล่อให้ทำเรื่องชั่วร้ายท
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลองฟังสตอรี่ด้วยนะคะถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะและสำหรับคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากฟังเรื่องอะไรหรือมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะเราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ